เหรียญบาทเรือหงส์รับไหมนี่เหรียญบาทเรือหงส์นี่แบบเนี้ยเหรียญละ 3,000แต่หมุนมาแบบนี้พระเศียรจะต้องตรงนะหากเป็นพระเศียรกลับแบบธรรมดาไม่มีราคานะครับแบงค์ยังไม่ซื้อนะครับเอาเป็นว่า FC ท่านใดมีคำถามถามมาเลยเหรียญ50ตังค์ปี 2,500 มีราคาไหมยังไม่มีครับเหรียญ10 บาทปี 2,533 รับไหมรับครับสวยๆเหรียญละ1 ล้านสวยๆเหรียญละ1 ล้านไม่สวยเหรียญละ500,000เหรียญละ700,000เยอะไหมล่ะ สำหรับผมโคตรเยอะผมบอกเลยสำหรับผมโคตรเยอะดูไว้เลยครับสวัสดีเจลลี่นะครับเพจจริง1,000,000ขอบพระคุณครับสวัสดีเจลลี่เฟนไฟซิ่งนะครับ10 บาทปี37รับไหม10 บาทปี37ยังไม่ค่อยมีราคาจำนวนการผลิตมันเยอะมันเลยไม่มีราคาสวัสดีพี่สุรชัยจันงามครับเหรียญ25 ตังค์แปลกรับไหมหากแปลกผมซื้อหากแปลกผมซื้อแน่นอนครับพี่สมพงษ์ถามว่าต้องทำใบรับรองใบรับประกันไหมผมบอกเลยครับบัตรรับรองบัตรรับประกันค่าจองคิวไม่มีการเรียกเก็บแม้แต่บาทเดียวเลยเหรียญ25 ตังค์ปี 2,500 ราคาเท่าไหร่หากเป็นเหรียญแบบธรรมดายังไม่มีราคาแต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่พิมพ์เล็กนี่ไปศึกษากันดูพิมพ์เล็กขีดลงตรงกลางพอพานอันละ100,000นี่พิมพ์เล็กขีดลงตรงกลางพอพานอันละ100,000เหรียญ25 ตังค์เห็นไหม